الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم أنت الصواب وإلى المستقبل الحمد لله وإلى أرواح الحمد وإلى أرواح المشاكل وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكسر من مسؤولاتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعين عنا من بركاتهم وأسرارهم وأجوالهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة. قال المصنف الشيخ رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركاته في الدارين آمين. اللهم لا تهن إلا ما فهمتنا اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hadits 31 As-salisu ay al-hadits salisu an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam Hadits 32 na ar-rabi'u ay al-haditsul rabi'u an-nabi Tarifin Ali ibn Hatim At-Ta'i radhiyallahu anhu. At-Ta'i ini nama qabilah,เป็นชื่อของqabilah. ข้างในบอกว่า nisbatun ila Ta'i, ila Ta'i biwazni sayyid. Radhiyallahu anhu qala Abu Tharif berkata wa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah aku dengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam canan bayinkan Nabi sallallahu alaihi wasallam nan yaqul han keadaan bersabda la ya Rasul. Nabi dia kata man halafa ala jaminin, barang siapa halafa sumpah la ya man, bukanใดก็ตามที่สาบานala yaminin ke atas satu sumpah bonการสาบานอันหนึ่งyakni sumpah pada perbuatan atau meninggalkan sesuatu ไม่ว่าจะเป็นการสาบานที่จะกระทำสิ่งหนึ่งหรือว่าจะละทิ้งสิ่งหนึ่งก็ไม่ว่าสุดแต่ก็คือว่าสาบานมุสิ่งหนึ่งก็แล้วกันสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราสาบานว่าจะทำหรือว่าสาบานว่าจะละทิ้งเช่นว่าสาบานว่าจะทำการละหมาดหรือว่าสาบานว่าจะละทิ้งการทำมัสยิดสิ่งนั้นซุมมารอkemudianไอ้ba'da al-halfi ภายหลังจากที่ว่าสาบานเสร็จแล้วเนี่ยra'a lihat la iyo yoman หลังจากนั้นเขาก็เห็นว่าอัตกอลิลลาฮิมินฮาอัตกอ akan takut bagi Allah Ta'ala เห็นกับความเกรงกลัวต่อ Allah Ta'ala minha daripada yamin minha karena bukan min jaminihi allatiภายหลังจากนั้นเขาก็เห็นกับการเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์จากการสาบานของเขาไอฟีนัฟซีคำว่าเห็นตอนนี้ก็คือเขาก็นึกขึ้นมาในใจของเขา
กับการเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ตะอาลาถ้าเป็นเช่นนั้นก็ฟันยะติตักวาmaka hendak mendatanglah ia Yaman danเขาจงนำมาเขาจงนำมาอัตตักวาakan takwa kepada takwa wa hasiluhu anna man halafa ala tarki fi'li syai'in aw fa'alahu fara'a ghairahu khairan min at-tamadi 'ala al-yamini wa atqa lillah ka'an halafa la yatrukanna as-salata aw la yashribanna al-muskira wajaba 'alaihi al-hafthu wal ityanu bima huwa taqwa min fi'lil ma'muri bihi ก็สมมุติว่าถ้าหากว่าเขาสาบานเขาหากว่าเขาสาบานในสิ่งที่เป็นมะซียะห์จะทำมะซียะห์สาบานไปแล้วสาบานไปแล้วว่าจะทำว่าจะกินเหล้าจะกินเหล้าหลังจากนั้นพอเขาสาบานเสร็จปุ๊บเขาเกิดการตักวาขึ้นมาอัลเลาะห์ตะอาลาให้เปิดจิตเปิดใจเห็นการตักวาขึ้นมาที่นบีบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นก็จงนำมาซึ่งการตักวาหมายความว่าย่อมผิดสาบานอย่าไปทำตามสาบานอย่าไปทำตามสาบานให้ผิดคำสาบานไปเลยให้นำมาซึ่งการตักวาแล้วก็ให้เราเสียกิฟาระแทนไปไม่เป็นไรRawahu Muslimun dan telah meriwayatkan akan hadis hadis oleh Imam Muslim. Panjat takwa ini ada man terjemah. Kemudian ini seperti sumpah bahwa hendak meninggalkan sembahyang เช่นว่ามันสาบานว่ามันต้องการที่จะทิ้งการละหมาดมันสาบานว่ามันต้องการทิ้งการละหมาดmaka hendak sembahyang layuดังนั้นให้มันทำการละหมาดเรียกว่าให้ทิ้งสิ่งที่มันสมปกแล้วก็ให้นำมาสู่การตักวาก็คือให้ละหมาด atau sumpah bahwa hendak minum arak หรือว่าเช่นว่ามันสาบานว่ามันจะกินเหล้าmaka hendak meninggallah laki-lakiเขาบอกให้มันทิ้งการกินเหล้า karena mendatangkan takwa เพื่อที่จะนำมาซึ่งการตักวา baik hadisที่73 al-khamisu ay al-hadisul khamisu hadisที่5 an Abi Umamata Suda ibni Ajalani al-Bahili radhiyallahu anhu syarat hadisที่5นี่คือhadisที่5ของบาปตักวาแต่ถ้าเราจะคิดตั้งแต่แรกที่เราเรียนมาก็คือ73ตามมุสลิมบอก73เดี๋ยวจะงงว่า73หลักที่5อะไรล่ะคือhadisที่5นับเฉพาะในบาปตักวาhadisที่5นี่เป็นhadisที่ว่าถูกรายงานมาจากท่านอบีอุมามะห์ซูดาอิบนิอัจลาอัลบาฮิลีradhiyallahu anhu qala Abu Umamah ได้กล่าวว่า sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ฉันได้ยินท่าน Rasulullah sallallahu alaihi wasallam เนี่ย yakhtubu padahal membaca khutbah la ya Rasul fi hajjatil wada'i pada haji wada' yakni haji yang akhir bagi Nabi pada tahun yang ke-10 ในสภาพการที่ท่านนบีนั้นได้ขึ้นปราศัยในฮัจญีครั้งซ้ายของท่านนบีในปีที่10ของการฮิจเราะห์อันนี้คือการทำฮัจญีของท่านนบีนะนบีทำฮัจญีครั้งเดียวนะนบีทำฮัจญีครั้งเดียวฮัจญีนี้ฮัจญีวะดะเนี่ยเป็นฮัจญีครั้งเดียวของท่านนบีadapun Nabi boleh buat umrah 4 kali. Kata umrah ni Nabi tambah 4 kali. Dan boleh buat haji 1 kali. Nabi samaทำ haji ได้ครั้งเดียวก็คือ haji ในปีที่10เนี่ย haji ของumrah ด้วย
ส่วนก่อนจากนั้นก็นบีไปทำอุมเราะห์ก่อนคือนบีไปทำอุมเราะห์ก่อน3 ครั้งนะนบีไปทำอุมเราะห์ก่อน3 ครั้งโดยที่ว่านบียังไม่ได้ทำฮัจญีนะแล้วก็พอปีที่4ครั้งที่4นบีก็ไปทำฮัจญีพร้อมด้วยอุมเราะห์ด้วยอุมเราะห์ก็ได้กลายเป็น4 ครั้งนะฮัจญีก็ครั้งเดียวNabi hendak pergi buat umrah pada tahun yang ke-6. Nabi yang ต้องการที่จะเดินไปทำอุมเราะห์ในปีที่6 tetapi kufar tak beri akan Nabi pada masuk Makkah. แต่พวกกุฟาร์เนี่ยไม่ยอมให้ท่านนบีเข้ามักกะห์ Kemudian Nabi tahallul daripada umrah. หลังจากนั้นนบีก็ tahallul นิยตออกจากการทำอุมเราะห์Kemudian pada tahun yang ke-7 หลังจากนั้นในปีที่7 Nabi pergi buat umrah qada Nabi ก็ไปทำอุมเราะห์qadaเพราะว่าในปีที่6เข้าไม่ได้Nabi ก็เลยไปทำอุมเราะห์qadaในปีที่7 dan buat umrah waktu Nabi dan buat umrah dan kemudian pada tahun yang ke-8 หลังจากนั้นในปีที่8นบีนั้นก็ไปละbuat umrah ไปทำอุมเราะห์pula himpun umrah Nabi jadi 3 รวมเป็น3 ครั้ง kemudian pada tahun yang ke-9 ภายหลังจากนั้นในปีที่9 Nabi tidak pergi buat umrah Nabi ไม่ได้ไปทำอุมเราะห์ Nabi suruh Sayyidina Umar jadi amirin hajj Nabi ใช้ Sayyidina Umar เป็นอามีรินฮัจญ์เป็นผู้นำในการไปทำฮัจญีนบีไม่ได้ไปนบีใช้อุมัรไปแทน dan kemudian pada tahun yang ke-10 หลังจากนั้นในภายในปีที่10ก็นบีบวชฮัจญีsertaอุมเราะห์นบีก็ไปทำฮัจญีพร้อมกับอุมเราะห์เลยในปีที่7นบีไปทำอุมเราะห์กอฎอก่อนคือในปีที่6เข้าไม่ได้ใช่ไหมในปีที่7นบีก็ไปทำอุมเราะห์กอฎอพอหลังจากที่นบีทำอุมเราะห์กอฎอเสร็จแล้วก็บวชอุมเราะห์ฮะตูไนนบีก็ทำอุมเราะห์ของที่เป็นประจำของที่ว่าอยู่ในเวลาก็คือในปีนั้นแต่ว่าในปีที่7นบีทำอุมเราะห์2 ครั้งเลยอุมเราะห์กอฎอครั้งหนึ่งแล้วก็อุมเราะห์และอุมเราะห์ของตูไนครั้งหนึ่งเป็น2 ครั้งในปีที่7แล้วก็มาทำในปีที่8อีกครั้งหนึ่งเป็น3 ครั้งเป็น3 ครั้งปีที่9ไม่ได้ไปพอปีที่10ไปทำอุมเราะห์ของฮัจญีก็รวมเป็น4 ครั้ง baikตรงว่าอบีอุมามะห์ได้ยินท่านนบีเนี่ยอ่านคุตบะห์ในการทำฮัจญีครั้งของท่านนบีFaqala maka bersabdalah ya Nabi ai fi khutbatihi หลังจากนั้นนบีก็กล่าวในคุตบะห์ของท่านว่าอิตตะกุลลอฮ์takutlah kamu พวกท่านทั้งหลายจงเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์อันนี้ก็เรียกว่าฮาซามาตรจมะที่เราจะเอาแล้วก็วะซัลลูคัมซะกุมวะซัลลูอัตบติอิตตะกุลลอฮ์min atfin khas ala al-am takwa umumnya lama ni man khasของ khas wa sallu dan sembahyanglah kamu khamsakum akan 5 kamu yakni sembahyang 5 waktu kamu lah และพวกท่านทั้งหลายจงปฏิบัติการละหมาด5เวลาของสุเจ้าวะซูมูdan puasalah kamu และพวกท่านทั้งหลายจงถือศีลอด
syahrakum pada bulan kamuในเดือนของสุเจ้าท่านนายบอกว่านะชัฮรกุมไอชัฮรรอมฎอนก็คือในเดือนรอมฎอนนะวะซัลลูคอมซะกุมไออันฟูรูฎะอันคอมซะตะวะอัดดูซะกาตอัมวาลิกุมdan menunaikanlah nah bajakanlah kamu nah zakat amwalikum akan zakat harta kamu nah และพระท่านตรัสจงจ่ายนะจงออกซากาตทรัพย์สินของสุเจ้าวะอาติอูdan taatlah kamu umara'akum akan segala amir kamu และพระท่านตรัสจงtaatนะจงเชื่อฟังกับผู้นำของสุเจ้าtadkhulu jannata rabbikum tadkhulu jannata rabbikum อันนี้jawab ittaqullah jawab amat majzumun bi jawabil amri wa alamatu harfun nun li'annahu af'alun khamsah dia mentadkhuluna nescaya kamu dapat masuk syurga nah bagi Tuhan kamu แน่นอนพระท่านจะได้เข้าสวงสวรรค์ของพระเจ้าของสุเจ้านะถ้าสุเจ้าเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ถ้าสุเจ้าดำรงไว้ซึ่งการละหมาด5เวลาถ้าสุเจ้าบวชในเดือนรอมฎอนสุเจ้าจ่ายซากาตสุเจ้าตออัตต่อผู้นำตะดคูลูจันนะตะร็อบบิกุมสุเจ้าจะได้เข้าสวงสวรรค์ของพระเจ้าของสุเจ้าRawahu Tirmizi telah meriwayatkan akan dia akan hadis oleh Imam Tirmizi fi akhir kitab as-salah nah Imam Tirmizi dari hadisนี้เอาไว้ที่ช่วงสุดท้ายของกิตาบนะช่วงสุดท้ายที่พูดถึงเรื่องการละหมาดในบทที่พูดถึงเรื่องการละหมาดwa qala dan berkatalah ia Tirmizi nah ai fi tashih hadzal hadis และอิหม่ามติรมิซีได้กล่าวในการตัชฮีห์กับหะดีษตัวนี้ قال حديث حسن أي هذا الحديث حديث حسن أي باعتبار سند صحيح أي هذا الحديث حديث صحيح أي باعتبار سند آخر tamman juz'ul awwalu bi'awnihi wa jalihi an juz'us tsani wa awwaluhu babun yaqin wa tawakkul เขาบอกว่าสมบูรณ์ยุซุที่1นั้นด้วยกับความช่วยเหลือจากอัลเลาะห์ตะอาลาและติดตามยุซุที่1นั้นด้วยกับยุซุที่2wa awwalu และก็อาวานของยุซุที่2ก็คือบาบุญยากีนวัตตะวักกุลBabun fil yaqini wat tawakkuli. Nah, ini satu bab pada menyatakan yakin. Nah, babนี้จะอธิบายถึงเรื่องความยากินนะวัตตะวักกุลีและการตะวักกัลยากินก็คือkecap keimanan นะเดียวก็คือการที่เรานั้นมีความมั่นคงในเรื่องของอีหม่านkecap keimananนะมีความมั่นคงมีความแน่นแฟ้นนะการอีหม่านของเราเพราะยากินนี่คือมันเกิดมาจากการที่ว่ากู้ทุนอีหม่านมีอีหม่านที่เข้มแข็งนะถ้าเราอีหม่านอ่อนเนี่ยมันจะไม่เกิดความยากินมันจะไม่เกิดความมั่นใจมันเชื่อแต่มันไม่มั่นใจมันไม่ยากินมันไม่มั่นใจเชื่อไม่เชื่อแต่ไม่ยากินแสดงว่ายากินนี่มันเป็นมรรคที่สูงสูงไม่ใช่ทุกคนมันจะได้มาซึ่งความยากินนะบางคนได้แค่อีหม่านแต่ไม่ยากินนะเชื่อไหมอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นเจ้าเชื่อไหมอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้ที่ให้ริสกีเชื่อแต่ไม่ยากินบางทีไปยากินกับอัสบาบไม่ได้ยากินกับอัลเลาะห์ตะอาลาseperti umbi bukitเหมือนกับอะไรรากของภูเขานะมันมีความกระชับมันมีความแน่นแฟ้น tidak menggerakkan dia dengan syak dan zon yakin เนี่ยมันจะไม่ทำให้อะไรหวั่นไหวด้วยกับการชักและก็ด้วยการซอน
หมายความว่าในเมื่อที่เรายากินแล้วเนี่ยความชักความสนมันทำอะไรไม่ได้เลยอันยากินลายุซาบิชักยากินนั้นมันจะไม่ถูกทำให้หายไปด้วยการชักหรือด้วยการสนเรามั่นใจแล้วเรามีละหมาดเราก็ไม่ชักไปเราก็ไม่ยากินแล้วผู้กูก็ถือว่าคงไว้ซึ่งความยากินวัตตะวักกุลีdan tawakal tawakal คือas-siqalu billah as-siqalu billah tawakal ก็คือyakni berpegang hati dengan Allah Taala tawakal ก็คือการที่หัวใจของเราเนี่ยยึดมั่นกับ Allah Taala tidak berpaling hati kepada asbab หัวใจของเราเนี่ยมันไม่ผินเพียงอัสบาบdan tak tetap hati kepada asbab และหัวใจของเราเนี่ยมันไม่มั่นใจมันไม่มั่นใจมันไม่สถิตไปอย่างอัสบาบถึงแม้ว่าจะมีอัสบาบแต่หัวใจเราไม่ได้ยึดมั่นกับอัสบาบนั่นก็เรียกตะวักกัลถึงแม้ว่าเราจะล็อกกุญแจแล้วแต่หัวใจเราไม่ได้ยากินหัวใจเราไม่ได้ตะวักกัลกับลูกกุญแจหัวใจเรากับมั่นคงไปยังอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ผินไปยังอัสบาบไม่ผินไปยังลูกกุญแจyakni kita perbuat หมายความว่าเราทำเราสร้างอัสบาบเรากินข้าวเราตัดยางเราล็อกบ้านเราออกจากบ้านเราทำอัสบาบtetapi hati kita berpegang dengan Allah แต่หัวใจเรายึดมั่นกับ Allah ไม่ได้ยึดมั่นกับการทำงานไม่ได้ยึดมั่นกับข้าวที่เรากินไม่ได้ยึดมั่นกับกุญแจที่เราล็อกbukan i'tiqad bahwa kalau kita buat maka dapat เราไม่ได้ยึดมั่นว่าถ้าหากว่าเราทำนั้นเราจะได้ถ้าเรากินนั้นเราจะอิ่มเราไม่ได้ยึดมั่นแบบนั้นdan kalau tidak kita buat tidak dapat และเราไม่ได้ยึดมั่นว่าถ้าว่าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้แต่ถ้าหากว่าเราไปอะไรนะเราไปมั่นใจว่าถ้าว่าเราทำเราได้ถ้าเราไม่ทำเราไม่ได้ถ้าเรากินเราอิ่มถ้าเราไม่กินเราไม่อิ่มไอ้นี่เขาเรียกว่าorang ini berpegang dengan asbab bukan tawakal คนนี้เป็นคนที่ยึดมั่นไปอย่างอัสบาบไม่ได้ยึดมั่นไปอย่างอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้ตะวักกัลไปอย่างอัลเลาะห์ตะอาลาเพราะหัวใจของเขานั่นคือคิดว่าถ้ากินอิ่มถ้าไม่กินหิวถ้าทำได้ถ้าไม่ทำไม่ได้baik มาบอกว่าคนเราต้องมีความยากินต้องมีความยากินต่ออัลเลาะห์เสมือนอย่างกับเด็กที่เขามีการยากินมีความมั่นใจมีการมอบหมายทุกสิ่งอย่างไปยังพ่อแม่เขาเพราะหัวใจเขามั่นใจกับพ่อแม่เขาว่ายังไงพ่อแม่เขาไม่ทิ้งเขาซึ่งเขาบอกเราอย่างนั้นต้องอยู่นะอยู่ให้เหมือนเด็กที่เขาฝากทุกสิ่งอย่างไว้กับพ่อแม่เขาพอคิดว่ายังไงพ่อแม่เขาไม่ทิ้งเขาเขาส่งเรามาอยู่ปนยังไงเขาต้องให้เงินมากับเราเขาต้องฝากเงินมาเป็นไปไม่ได้แต่เขาไม่ฝากเงินมันก็เลยทำให้เรามีความมั่นใจมั่นใจแค่มั่นใจกับพ่อแม่ว่ายังไงเขาก็ไม่ทิ้งเราที่เราบอกว่าเราต้องมั่นใจกับเราต้องทำแบบนั้นอย่าไปมั่นใจกับสิ่งอื่นอัสบาบต่างๆbaikเขาบอกว่าada pun masalah tawakal itu อันหนึ่งมัสละตะวักกัลเนี่ยada khilafอุลามะมีการkhilafของอุลามะมัซฮับอิหม่ามอบูญะฟัรอัตตอบรีมัซฮับของอิหม่ามอบูญะฟัรอัตตอบรี dan setengah daripada ulama salaf และส่วนหนึ่งจากอุลามะซะลัฟเนี่ยkata kawa kalau kita bekerja ถ้าหากว่าเราทำงาน dengan anggota zahir และกับอวัยวะทางภายนอกitu เช่นว่าเราทำงานด้วยกับมือทำงานด้วยกับอะไรใช้มือใช้เท้าเรียกว่าทำงานด้วยกับอวัยวะภายนอกมือก็ตัดยางเห็นไหมมือก็เกี่ยวข้าวถ้าว่าเราทำงานด้วยกับอวัยวะภายนอกนั้นmembinasakan tawakal มันทำให้เสียตะวักกัลkalau kita buat kerja dengan anggota zahir itu membinasakan tawakal
Kalau tawakal maka hendak tidak buat apa-apa. ถ้าหากว่าตะวักกันก็คือว่าจะต้องมอบนะจะต้องมอบไปยังอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ต้องทำอะไรเลยติดนอนนอนอย่างเดียวอันนี้ทัศนะของมัซฮับของอิหม่ามอะไรญะฟัรอัตตบรีkalau Allah Taala beri makan boleh makan tak Allah Taala kitaกินdan kalau Allah Taala tidak beri makan maka tak boleh makan tak Allah Taala ไม่ให้กินก็ไม่ได้กินอันนี้ก็เรียกว่าทัศนะของอิหม่ามอะไรนะAbu Ja'far At-Tabari สูงมากนะอย่ากินเขานะตะวักกันของเขาสูงมากtetapi jumhur ulama แต่ถ้าว่าส่วนมากแล้วอุลามะเนี่ยnah jumhur ulama kita nah yaแต่ส่วนมากnah jumhur ของอุลามะ bekerja dengan angkatan zaid itu tidak membinasakan tawakal nah ตาม jumhur บอกว่าการที่เราทำงานด้วยกับอวัยวะภายนอกมันไม่ทำให้เสียตะวักกันนะมือเราทำงานเท้าเราทำงานตัวเราทำงานนะไม่ทำให้เสียตะวักกันนะทำไมล่ะkarena tawakal itu habun bagi hati เพราะการตะวักกันมันเป็นส่วนของหัวใจการตะวักกันคิดถึงหัวใจด้วยนะคำว่าตะวักกันตัวนี้คือส่วนของหัวใจนะหัวใจเรามอบไปยังอัลเลาะห์ตะอาลานะหัวใจเรายึดมั่นไปยังอัลเลาะห์ตะอาลานะkita bekerja dengan angkatan zahid เรานั้นทำงานด้วยกับอวัยวะภายนอกสงบจริงจริงมาทำงานจริงใช่ไหมตื่นเช้ามาแล้วก็ไปตัดยางตื่นเช้ามาแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวตื่นเช้ามาแล้วก็ไปดำนานี่ก็เรียกว่าเราทำงานด้วยกับอวัยวะภายนอกจริงtetapi แต่ถ้าว่า hati kita tawakal dengan Allah แต่ถ้าหัวใจของเรามอบหมายไปยังอัลเลาะห์ตะอาลาkerja itu habun bagi angkatan yang zahid งานนั้นมันเป็นส่วนของอวัยวะภายนอกงานนั้นมันเป็นส่วนของภายนอกแต่ส่วนตะวักกันนั้นคือมันเป็นส่วนของหัวใจdan Nabi pun buat kerja juga และนบีของเราก็ทำงานเหมือนกันใช่ไหมนบีก็ออกไปทำงานกันนบีก็ทำการค้าขายนบีก็เลี้ยงแพะเหมือนกันก็แสดงว่าการที่อวัยวะภายนอกของเราทำงานเนี่ยมันไม่ทำให้เสียตะวักกันเพราะนบีก็ทำเป็นแบบอย่างให้กับเราใช่ไหมนบีก็ทำเป็นแบบอย่างให้กับเราbaik ana kita jumhur ulama baik wa qala ta'ala qala Allah ta'ala telah berfirman oleh Allah Ta'ala Allah Ta'ala adaทรงตรัสว่าwalamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadza ma wa'adana Allah wa rasuluhuอันนี้อยู่ในซูเราะตุลอะห์ซาบอายะที่22 dan tatkala lihat oleh segala orang yang mukmin และในขณะที่บรรดาคนมุมินนั้นได้เห็นอันอะห์ซาบ akan segala orang yang kafir yang menghimpun ia supaya berperang akan Rasul อาซาบก็คือพวกกาเฟรที่มันรวมตัวกันเพื่อต้องการที่จะทำสงครามกันนั่นเองพวกอาซาบนี่ก็มีจำนวน10,000 กว่าคนมีพวกยะฮูดีแล้วก็พวกมุชริกีมารวมตัวกันยะฮูดีรวมตัวกับมุชริกีเป็น10,000 กว่าคนส่วนซอฮาบะห์ของท่านนบีก็มีไม่ถึง10,000มีไม่ถึงทีนี้อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าในขณะที่บรรดาคนที่ว่าอีหม่านที่สมบูรณ์นะเขาเห็นพวกอาซาบเห็นพวกกุฟาร์กอลู berkata mereka itu al-mu'minun พวกเขานั้นก็กล่าวว่าฮาซาbermakna ini สิ่งนี้มาวะอะดานัลลอฮ์ ialah barang yang berjanji akan kami oleh Allah Taala wa rasul dan oleh rasulnya Rasul Allahนี่แหละคือสิ่งซึ่งที่ว่าอัลลอฮ์และรอซูลนั้นได้สัญญาแก่พวกเราหมายความว่าหัวใจเขาไม่ได้หวั่นหวั่นเลยเขาเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์เขามั่นใจเลยว่านี่แหละคือสิ่งที่อัลลอฮ์ตรัสสัญญาแก่เขาและรอซูลสัญญาแก่เขาและก็วะซอดะกัลลอฮ์วะรอซูลุฮูdan benar dan telah benar di dalam janji oleh Allah wa rasul dan oleh rasul juga และอัลลอฮ์ตะอาลานั้นก็
อะไรสัตย์จริงนะในสัญญาและรอซูลนั้นก็สัตย์จริงในสัญญานะอัลลอฮฺตรัสสัญญาแล้วว่าพวกเราต้องเจอกับพวกอุฟาร์วันนี้อัลลอฮฺตรัสก็ทำอัลลอฮฺตรัสก็สัตย์จริงแล้วในคำพูดของพระองค์นะนบีก็สัตย์จริงแล้วwa ma zadahum dan tidak menambah akan mereka itu mukmin และไม่ได้เพิ่มพูนกับคนมุมินนั้นอิลลาอีมานั้นมาด้วยการอีมานเว้นแต่การอีมานเท่านั้นที่เพิ่มพูนสิ่งอื่นนั้นไม่ได้เพิ่มพูนเลยความกลัวก็ไม่ได้เพิ่มพูนสิ่งที่เพิ่มนั้นก็คืออีมานอิลลาอีมานั้นวะตัสลีมาวะตัสลีมาอีมานั้นini yakinวะตัสลีมาini tawakal ini tawakal และการมอบหมายเพียงอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้เพิ่มกับคนมุมินนั้นตอนที่เขาเจอคนตอนที่เขาเห็นพวกอาซาบนะไม่ได้เพิ่มลบมาในการเว้นแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มนั้นก็คืออีมานก็คือความยากินวะตัสลีมันและการตะวักกัลการมอบหมายเพียงอัลเลาะห์ตะอาลาข้างในบอกว่าตัสดีก้อนบิวะดิลละเว้นแต่ว่าการเชื่อไปยังสัญญาของอัลลอฮ์วะตัสลีมันและการมอบลิอัมริลละไปยังกิจการงานของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตรัสให้เจอกุฟาร์ก็เจออัลลอฮ์ตรัสให้ชนะก็ชนะอัลลอฮ์ตรัสให้แพ้ก็แพ้วะกอละตะอาลาวัลลอฮุ